เพื่อนๆเคยโดนฝากกระเป๋าขึ้นเครื่องกันไหมครับเพื่อนๆเคยโดนคนขอแชร์น้ำหนักกระเป๋าตอนโหลดที่สนามบินไหมครับเพื่อนๆเคยเจอคนที่มาตีซีแล้วก็อยากจะผ่านตม.พร้อมกับเราไหมครับผมเคยทุกอย่างที่ว่ามาเลยหลังจากที่มีข่าวคุณแอร์ขนของมันก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยในอดีตเราผ่านอะไรมาหลายอย่างเหมือนกันดังนั้นคลิปนี้อยากจะลองมาพูดถึงเรื่องนี้ก็แล้วกันประสบการณ์ในสนามบินโดนฝากกระเป๋าโดนแชร์กระเป๋าหรือว่าอย่างอื่นเคยเจออะไรมาบ้างคลิปนี้ลองมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะในช่วงนี้มันก็เป็นข่าวดังในบ้านเราเนาะเรื่องของแอร์สาวคนหนึ่งของสายการบินหนึ่งก็แล้วกันถูกจับที่ออสเตรเลียเนื่องจากขนยาเสพติดไปเบื้องหลังเบื้องลึกก็ต้องสืบกันต่อไปว่าเธอรู้หรือเปล่าหรือว่าเป็นการแค่ฝากโดยที่เธอไม่รู้เป็นเหยื่อคนหนึ่งของระบบหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันต่อไปแล้วกันแต่ว่าพอผมลองนึกย้อนกลับไปถึงตัวเองบ้างเฮ้ยก่อนหน้านี้ที่เราเดินทางไปญี่ปุ่นมาครบ47จังหวัดก็คือเดินทางคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% จะเป็นการเดินทางคนเดียวนะฮะพอนึกย้อนกลับไปว่าเราเคยมีพฤติกรรมในการแบบสุ่มเสี่ยงอะไรแบบนี้ไหมเคยมีใครมาฝากอะไรที่ดูน่าสงสัยไหมมันก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ถ้ามองย้อนกลับไปในตอนนั้นในช่วงแรกๆเราจะยังไม่ได้แบบรู้ข้อมูลไม่ได้แบบมีภูมิคุ้มกันเราก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่อ่อนต่อโลกยังบริสุทธิ์ต่อโลกยังเป็นคนที่มองว่าโลกนี้มันสวยงามแล้วก็พร้อมใจดีกับทุกคนโดยที่ไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่เลวร้ายแฝงอยู่ในความใจดีของเราก็ได้วันนี้ก็เลยจะรวบรวมจากประสบการณ์การเดินทางตั้งแต่แบบสมัยก่อนที่มันอาจจะยังไม่มีข่าวอะไรมากตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ผมแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์นึกย้อนกลับไปเฮ้ยเราเองก็มีพฤติกรรมที่แบบสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดเป็นเราในปัจจุบันเนี่ยไปเห็นเราในอดีตทำแบบนั้นเราคงกลับไปตบหัวด่าอย่าทำอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะกันเรื่องของการฝากของอะไรต่างๆในสนามบินเนี่ยผมพยายามไล่เรียงว่าเฮ้ยในอดีตตั้งแต่การเดินทางแบบครั้งแรกๆของผมอะไรที่มันน่ากลัวอะไรที่มองย้อนกลับไปแล้วแม่งไม่ควรทำเลยบ้างข้อแรกเลยนะฮะผมเคยโดนฝากของไปญี่ปุ่นบ่อยด้วยในช่วงหนึ่งตามความคิดผมก็เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้เป็นเจ้านายของเพื่อนคือเขารู้ว่าผมเดินทางไปญี่ปุ่นเขาก็เลยจะฝากพวกผ้าไทยยิ่งคิดตอนนี้รู้สึกสุ่มเสี่ยงฝากผ้าไทยไปญี่ปุ่นแล้วก็พอไปถึงญี่ปุ่นผมก็ต้องส่งไปรษณีย์ให้เขาอะไรเงี้ยคือจะเป็นเขาเป็นเหมือนกับบริษัทเหมือนดีไซเนอร์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีการแบบส่งผ้าไทยไปญี่ปุ่นซึ่งเขาบอกว่าการส่งข้ามประเทศมันค่อนข้างแพงเขาก็เลยจะฝากผมแล้วก็แบบจ่ายเงินให้ผมหิ้วไปญี่ปุ่นแทนเพราะว่าผมเดินทางบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้น้ำหนักกระเป๋าหรอกเพราะว่าเป็นคนที่ของค่อนข้างน้อยของที่โหลดไม่ค่อยมีแต่ว่าของที่พกติดตัวเนี่ยเยอะพวกโน้ตบุ๊กพวกกล้องพวกอะไรเงี้ยจะติดตัวเยอะแต่ไอของที่โหลดแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นถามว่าเรารู้สึกไหมว่าแบบมันอาจจะมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าคิดซึ่งความคิดของเราตอนนั้นก็คือแค่โอเคเราขออนุญาตคุณในการตรวจสอบของที่จะขนไปนะเป็นผ้าใช่ไหมก็โอเคมีการแบบมีอะไรบ้างเนี่ยคลี่ดูว่ามีอะไรต่างๆก็ดูค่อนข้างละเอียดนะไม่มีอะไรมันก็เป็นผ้าไทยแหละจนมาเห็นข่าวนี้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเขาเดี๋ยวนี้เขามีแบบเอามาชุบยาเสพติดอะไรเงี้ยเชื่อตกใจเลยเฮ้ยขนาดเราว่าเราตรวจสอบแน่ใจแล้วนะในตอนนั้นจริงๆแล้วคิดไม่ถึงว่ามันก็อาจจะมีอะไรแบบนี้ได้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าก็คือหลายรอบแล้วก็โดนตรวจสอบที่คัสตอมเมอร์หลายรอบแล้วก็ผ่านได้ปกติแล้วก็ส่งไปที่บริษัทดีไซเนอร์เขาจริงๆแต่ว่าพอมองย้อนกลับไปถามว่าน่ากลัวไหมคิดย้อนกลับไปก็คงน่ากลัวแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันถ้าผมไปเจอไอเด็กคนนั้นที่แบบโอเคแล้วกระเป๋าว่างเราเอาผ้าของคุณไปส่งให้กับบริษัทดีไซเนอร์ที่นู่นเองเงี้ยเราก็จะไปด่าไอเด็กคนนั้นว่าอย่าทำแต่ว่าเอาจริงเขาก็เป็นบริษัทที่ไว้ใจได้เราก็มีความรู้จักกับเพื่อนคนนี้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนี้ถ้าเป็นเราในตอนนี้คิดว่าคงไม่ทำเลยอย่างที่2อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสมัยที่ยังต้องเขียนใบตม.เข้าประเทศญี่ปุ่นอยู่ไม่มีแบบ QR เป็นช่วงก่อนโควิดแน่ๆแหละในตอนนั้นผมเจอคนที่น่าสงสัยในเครื่องบินดูออกเลยว่าน่าจะหนีมาทำงานเป็นผีน้อยที่ดูเลิกลักแล้วก็ไม่รู้ภาษาไม่รู้อะไรแล้วเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแล้วก็ตอนที่คุณเจ้าหน้าที่คุณแอร์แจกใบตม.ใช่ไหมเขาก็แบบเลิกลักหันมาเห็นผมเขียนอยู่เขาก็เลยหันมาแล้วก็แบบ
ช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหมเด็กวัยรุ่นประมาณนั้นอะเด็กวัยรุ่นที่ดูยังไงก็ผีน้อย อันนี้ผมไม่อยากตัดสินคนจากภายนอกแต่ว่าคือดูอากับกิริยาแล้วอะคือผีน้อยแน่ๆแต่ว่าก็ตอนนั้นก็คิดว่าก็แค่เขียนใบตม.ก็คงไม่เป็นไรมั้งก็เลยเขาให้ช่วยเขียนก็เขียนซึ่งไอสิ่งที่เขาให้เราเขียนอะมันดูพิรุธทุกจุดเลยเว้ยมาท่องเที่ยววงเล็บเยี่ยมญาติครับเขาบอกงี้คือรู้เลยว่ามึงท่องมาใช่เปล่าแล้วโรงแรมที่พักอยู่ไหนไม่มีบอกเป็นบ้านญาติแล้วคือแบบอยู่อิบารากิอะคุณแล้วก็คือคุณลงแบบนาริตะแล้วคุณวันนี้คุณไปพักอิบารากิเลยเหรอสงสัยในหัวไปหมดอะแต่ว่าในตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรไงแล้วก็คิดแค่ว่าก็แค่ช่วยเขียนตามที่เขาบอกอยากโน้ตข้างล่างให้ตม.ว่าแบบคนนี้น่าสงสัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเราจะไปตัดสินไปใส่ร้ายเขามันก็คงไม่ได้ใช่ไหมแม้ว่าเราดูแล้วมันจะดูมีพิรุธแต่ว่าก็ให้เป็นดุลพินิจของตม.ก็แล้วกันแล้วพอลงเครื่องปุ๊บอะเขาพยายามเกาะติดผมอะเดินตามแบบจะมาเข้าช่องตม.พร้อมผมเรารู้สึกถึงความแบบเลิกลักของเขาตั้งแต่บนเครื่องแล้วในตอนนั้นคือยังมีสติอยู่ผมเลยแบบฟึบไปเข้าห้องน้ำก่อนปกติอะผมลงเครื่องมาผมจะไม่เข้าห้องน้ำเลยแม้จะปวดก็ตามผมอะจะพุ่งไปเป็นคนแรกของไฟลท์เพื่อจะไปตม.ให้ได้เร็วที่สุดเราไม่อยากจะเจอคนเยอะเพราะว่าในไฟลท์เราทุกคนอะมันก็จะเข้าห้องน้ำอะไรก่อนผมก็แบบจำแล้วพอผมจำอะไอ้น้องคนเนี้ยซึ่งมันนั่งหน้าผมอะมันก็จ้ำตามผมมันไม่ได้เดินนำผมมันมาอยู่ข้างหลังผมแล้วมันแบบจ้ำตามผมเนี้ยคือรู้เลยว่าภาพคิดในหัวแล้วแบบเฮ้ยไปถึงตม.ไอ้น้องนี่ถ้าตม.ถามมาใครมันชี้ผมแน่เลยว่าไอ้คนนี้แหละคนนี้กรอกใบตม.ให้ผมเนี่ยมาด้วยกันมีอะไรถามคนนั้นเลยภาพในหัวมาเลยนะตอนนั้นอะเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะสลัดหนีชิ่งหนีไปเล่ามาเพิ่งแป๊บเดียวเองไม่ดับพี่ตม.คนนั้นมากับผมหรือว่ามีอะไรมันอาจจะแบบเรียกผมพี่มาช่วยผมหน่อยกูซวยแน่กูติดภาพแบบติดห้องเย็นด้วยแน่โอเคงั้นกูหนีเข้าห้องน้ำก่อนเลยใช้เวลาสักพักหนึ่งอะกะว่าเฮ้ยไปเลยเชิญให้ไอ้คนนั้นไปก่อนแต่ว่าพอออกจากห้องน้ำมาสิ่งที่พีคือไอ้คนนั้นอะยืนรอผมอยู่หน้าห้องน้ำจ้ารู้เลยอะมันรอผมอะตอนที่เราแบบเข้าไปทิ้งช่วงระยะเวลานานจะพูดตรงๆก็จะดูแรงน้ำใจถ้าเป็นผมตอนนี้อาจจะพูดตรงๆไปแล้วแต่ว่าผมตอนนั้นยังคงแบบเด็กคนหนึ่งยังไร้เดียงสาอยู่เราก็โอเคไม่พูดไม่จามันอยู่ตรงนี้เราออกห้องน้ำมาแล้วแบบทำเป็นไม่เห็นฟิวแล้วแบบใช้ความเร็วสูงสุดแอบเลี้ยวหลังก็เห็นเขาก็จ้ำตามผมมาเหมือนกันเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อสลัดหนีให้ได้มุ่งไปที่ตม.ให้ได้ก่อนไอเด็กคนนั้นให้ได้ปรากฏว่าก็มีคนมาต่อคิวต่อก็เลยอยู่ห่างจากคนนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันสรุปแล้วผมก็สามารถสลัดหนีเขาได้แล้วก็เข้าตม.ไปก่อนส่วนคนนั้นจะติดตม.หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ละหลังจากนั้นผมไม่อยู่ดูด้วยเดี๋ยวซวยก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรทำตั้งแต่ไปเขียนใบตม.ให้เขาละคืออันเนี้ยผมว่าตอนเราไปต่างประเทศถ้าเกิดเราไปเที่ยวคนเดียวยิ่งเป็นผู้ชายความระมัดระวังตัวอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำไปการเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะอันตรายกว่าด้วยซ้ำไปแล้วเขาเห็นแล้วเป็นผู้ชายเดินทางคนเดียวการจะโดนเข้ามาตีซีเนี่ยจะถูกทำได้ง่ายกว่าคือถ้าเป็นผู้หญิงคุณเที่ยวคนเดียวคุณจะมีความระมัดระวังตัวอยู่แล้วแต่ว่าอย่างผมยิ่งไปช่วงแรกๆเลยแบบโอ้ยเราแฮปปี้โลกนี้มีความสุขมันก็เลยทำให้มันจะมีคนที่เข้ามาแบบตีซีมาชวนคุยในสนามบินถ้าเกิดเป็นในสนามบินบ่อยอาจจะเจอแบบลูกเพจหรือว่าคนที่เคยดู YouTube เราเดินทางเพราะเราแบบโอเคเนี่ยนั่งคุยกันสนุกสนานอันนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่แบบอาจจะไม่รู้จักเราเลยแต่ว่าพยายามตีซีก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไปถึงในช่วงตม.คุณจะต้องพยายามแยกกับเขาให้ได้อันนี้คือในความคิดผมนะตอนผ่านตม.ยังไงคุณต้องแยกกันให้ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็นยังไงเขาอาจจะวางแผนไว้แล้วว่าเฮ้ยกูจะตีซีกับอีนี่เพื่อเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันก็เป็นได้เหมือนกันต่อมาอันนี้เหตุเกิดที่โอกินาวาครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นช่วงค่อนข้างนานแล้วยังไม่มีบินตรงจากไทยไปโอกินาวาเลยผมต้องใช้สายการบินอะไรวะไชน่าแอร์ไลน์เหรอหรือว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละเป็นสายการบินที่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงก็น่าจะฮ่องกงแอร์ไลน์หรือเปล่าสายการบินฟูลเซอร์วิสแล้วก็ผมมีซันชินอันหนึ่งที่เพิ่งซื้อมาจากโอกินาวาตัวแรกเลยมีแบบเป็นซอฟต์เคสเงี้ยซึ่งมันไม่สามารถกันกระแทกอะไรได้หรอก
พอไปถึงสายการบินเนี่ยเขาบอกว่ามันขนาดมันเกินไม่สามารถแบบเอาขึ้นเครื่องได้ต้องโหลดผมก็แบบเชี่ยโหลดแล้วซันชินกูไปถึงปลายทางแล้วต้องผ่านการเปลี่ยนเครื่องด้วยซันชินที่อยู่ในซอฟต์เคสแบบดุกดิกไปดุกดิกมาฟาดนุ่มนี่พังสิพังแน่นอนอะเลิกลักว่าจะทำยังไงดีตัดสินใจแล้วว่าในเมื่อมันเป็นความผิดของเราไม่ได้คิดถึงจุดนี้เราควรจะซื้อฮาร์ดเคสมานะหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคพังก็พังก็เลยบอกคุณแอร์ก็ได้ครับได้โหลดก็ได้อย่างเงี้ยพอเขากล่อมให้เรายอมแล้วอะมันจะดีหรือเปล่านะอ้าวก็เสียเวลากล่อมกูต้องนานจนกูยอมแล้วเดี๋ยวจะหาทางออกให้แล้วก็มีลุงญี่ปุ่นลุงโอกินาวะแหละเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็แบบเอาเสื้อผ้าอะไรของเขาอะที่เป็นถุงแบบเล็กๆอะใส่เข้าไปกับซันชินสิให้มันไม่เคลื่อนไหวไปมาหุ้มมันก็จะได้แบบปลอดภัยตอนนั้นเราก็คิดว่าคนโอกินาวะนี่มีน้ำใจจังเลย แต่ก็สไปเดอร์เซนส์อีกแล้วถ้าเขาเอาอะไรเขาไม่รู้มายัดเราจะให้เรามาแบบตรวจสอบคลี่ทีละอันหรืออะไรในตรงนั้นมันก็แปลกๆเนาะเขาอุตส่าห์มีน้ำใจกับเราเนี่ยเราก็ปฏิเสธไปด้วยความสุภาพว่าแบบไม่เป็นไรครับเกรงใจมากเลยซึ่งสุดท้ายตอนนั้นการแก้ปัญหาคือเราสตาฟบอกว่าถ้าแค่ตัวซันชินอะความสูงมันสามารถเอาขึ้นเครื่องได้แต่ว่าปัญหาของผมคือซอฟต์เคสมันใหญ่กว่าตัวซันชินนิดนึงตอนนั้นผมก็เลยเลือกวิธีโง่ๆเลยก็คือเอาซันชินออกมาถือเปล่าๆนี่แหละขึ้นเครื่องแล้วก็โหลดแค่ซอฟต์เคสเปล่าๆของซันชินโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในไม่ต้องเอาเสื้อผ้าลุงมาใส่ตอนนั้นใช้วิธีนะก็ไปซื้อแบบถุงโอกินาวะแล้วก็ใส่ซันชินแล้วอุตส่าห์มีซอฟต์เคสสุดท้ายคุณหิ้วถุงแบบโอริกอนกลับบ้านนะข้อต่อมาอันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเจอนั่งในสนามบินอะเป็นเก้าอี้ใช่ไหมแล้วก็คนข้างๆไปเข้าห้องน้ำฝากกระเป๋าไว้น้องๆพี่ฝากกระเป๋าหน่อยแล้วก็วางกระเป๋าเขาไว้แล้วเขาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำมันเคยมีครั้งหนึ่งที่มีคนฝากกระเป๋าบอกว่าฝากกระเป๋าเนี่ยแล้วก็ไม่กลับมาเลยไม่กลับมาเป็นเวลานานมากนานจนแบบผิดวิสัยอ่ะเขาอาจจะไปสั่งส้มตำอยู่ข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาแบบมันผิดวิสัยคนไปเข้าห้องน้ำอ่ะต่อให้แบบขี้แตกท้องเสียท้องผูกยังไงมันจะต้องกลับมาแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วเดินไปบอกเจ้าหน้าที่ตรงนั้นว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขานะเขาแค่แบบบอกว่าฝากไว้แล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็แบบโอเคเดี๋ยวจะดูให้เป็นขั้นตอนการดำเนินการของทางสนามบินต่อไปทำให้หลังจากนั้นน่ะใครบอกว่าฝากกระเป๋าแป๊บหนึ่งแล้วไปเข้าห้องน้ำเนี่ยผมจะเรียกว่าแรงน้ำใจก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะช่วยแล้วเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้อีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วบางทีเราไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแบบไม่ได้ครับอย่างเงี้ยหรอคือถ้าเป็นผมไม่เคยฝากใครเลยนะลุกก็คือลุกเสียที่นั่งก็เสียไปแบกกระเป๋านะถ้ามี2ใบก็แบกไปเข้าห้องน้ำทั้ง2ใบไม่ปล่อยเป็นภาระใครหลังจากนี้ผมก็จะมีความระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากประสบการณ์หรือว่าอะไรต่างๆที่มันสั่งสมมาให้เราจะเรียกว่ายังไงดีกลายเป็นคนที่ไร้น้ำใจมากขึ้นก็คงจะได้การไร้น้ำใจก็คือการที่เราจะต้องปกป้องตัวเองใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้สถานการณ์ที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเกิดข้อใดข้อหนึ่งมันเกิดไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดถ้าเกิดมันมีคนที่คิดจะหาผลประโยชน์จากเราจริงๆคิดจะใช้เราเป็นเครื่องมือจริงๆป่านนี้ผมอาจจะไม่ได้มานั่งพูดอย่างนี้แล้วผมอาจจะไปอยู่ในคุกแล้วแค่ทีเดียวอนาคตคือดับวูบคิดย้อนหลังกลับไปแล้วก็แบบเราก็เจออะไรมาหลายอย่างเหมือนกันเนาะดังนั้นหลังจากนี้ก็คงจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นยิ่งพอมีข่าวคุณแอร์ขึ้นมาเนี่ยไอสิ่งต่างๆที่มันน่าจะหลงลืมไปมันก็จะกระตุ้นให้เราเริ่มคิดแล้วว่าหลังจากนี้ถ้าเจออะไรเราจะเริ่มมีความระมัดระวังตัวมากขึ้นในสนามบินดังนั้นขออภัยเลยถ้าเกิดใครเจอผมหลังจากนี้ในสนามบินก็คงจะพูดตรงๆละในปัจจุบันนี้น่าจะกล้าพูดแล้วว่ามันอันตรายเนาะเราเห็นข่าวคุณแอร์ละดังนั้นผมไม่ไว้ใจคุณก็อย่าไว้ใจผมคือคุยเล่นกันได้เราพี่ผมชอบมากเลยดูคลิปนั้นผมเดินทางไปนั้นโอเคได้อันนี้ตามสบายเลยแต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องมีแบบเส้นแบ่งอย่าไว้ใจอะไรง่ายๆโดยเฉพาะในการเดินทางยิ่งพอมีเคสหลายๆเคสเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เนาะหลังจากนี้ยอมโดนด่าว่าแรงน้ำใจดีกว่าที่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับอะไรต่างๆในขณะที่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนเดินทางเราก็ต้องคิดกลับกันว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะไปรบกวนคนอื่นนะผมให้ลิมิตมากที่สุดแค่การแบบยกของช่วยยกของขึ้นไปวางเพราะว่าคือผู้หญิงบางคนตัวเล็กตัวแบบตัวยกไม่ถึงหรือคนอาจจะเป็นคนแก่อะไรเขายกไม่ถึงจริงๆอันนี้ผมอาจจะได้ช่วยยกของช่วยยกลงเนี่ยได้แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นฝ
ฝากแชร์กระเป๋าให้ขนของขึ้นเครื่องการฝากกระเป๋าไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยจะไม่ได้ละมันน่าจะอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจะขอตัดทิ้งมีน้ำใจในสนามบินได้ในแบบลิมิตจริงๆตอนนี้เราก็ต้องเรียนรู้การป้องกันตัวเองการเดินทางคนเดียวมันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าไปๆมาๆมันก็ชินเองสิ่งสำคัญก็คือเราต้องไม่เป็นภาระให้ใครนะครับส่วนเราจะไปมีน้ำใจกับคนอื่นเราก็ต้องระวังตัวด้วยอยากฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันนะครับที่สนามบินดอนเมียงมีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าสู่กันฟังจากไปเลยครับบ๊ายบายあの日の涙が光に変わる時 Young Deska Summer Snow 季節